ร้ายกับฉันก่อนทำไมร้ายขึ้นไปแรงสักคนความแค้นใจของคนที่ต้องปวดร้าวเข้าใจขึ้นไหมพี่แฝดฉันรู้ว่าพี่พยอมยังไม่ไปไหนยังไปสู่สุคติไม่ได้เพราะว่าคนที่มันทำกับพี่พยอมมันยังไม่ได้รับผลกรรมพี่อยู่ที่นี่ก่อนนะแล้วก็พยายามเก็บตัวให้มากจะได้ไม่สะดุดตาใครส่วนฉันจะไปดูลาดราวที่เรือนท่านเจ้าคุณไม่รู้ว่า10 ปีผ่านไปจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนบ้างเดี๋ยวพี่กุลเอ็งจำทางไปบ้านท่านเจ้าคุณได้หรือฉันว่าฉันจำได้แต่ถึงยังไงเอ็งก็ต้องระวังตัวให้มากๆนะเอ็งก็เห็นแล้วว่าพิษสงของนางคุณหญิงนั่นมันยังร้ายแรงไม่ต่างมาจาก4 ปีที่แล้วเลยจ้ะพี่ฉันจะระวังตัวเอาลูกมาทานข้าวก่อนมาเลิกเล่นได้แล้วมาตักให้เจ้าค่ะมองหาอะไรหรือคุณหญิงจมูกดิฉันดิฉันเหมือนเห็นใครอยู่ตรงโน้นนะคะไอ้ก้าเนี่ยไปดูสิครับเองเจ้าค่ะ ท่านเจ้าคุณครับไม่เห็นมีใครเลยนะครับ สงสัยดิฉันจะตาฝาดค่ะ ทานต่อทานเยอะๆนะลูกพวกมันยังอยู่ดีมีสุขแต่พ่อแม่พี่พยอมต้องตายไปอย่างไร้ค่านั่นผู้หญิงคนนั้นนี่แผนเดี๋ยวไปรอฉันที่รถก่อนไปขอรับ
ถ้าฉันอยู่ คุณหญิงตาบทิพย์ก็คอยแต่จะรังแกฉัน ฉันอยากตายอย่าปล่อยฉันอย่าฉันทนเห็นใครฆ่าตัวตายต่อหน้าต่อตาฉันอีกไม่ได้แล้ว อย่าฉันอยากปล่อยฉัน นี่อย่าตายนะ อย่าตายนะฟื้นสิฟื้นนี่อย่าตายนะช่วยกันเอาตัวขึ้นมาเร็วอย่าตายนะเป็นไงบ้างฟื้นสิฟื้นอย่าตายนะอย่าตายนะฟื้นสิฟื้นเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างไม่นะนี่อย่าตายนะอย่าตายฟื้นนี่เธออย่าตายนะเธอฟื้นไปอย่าตายนะฟื้นไปไม่นะอย่าตายนะคุณอย่าตายนะคุณหายดีแล้วหรือยัง นี่ค่ะ แผลที่ท้องหายดีแล้วค่ะเหลือแต่แผลเป็น นี่เอาลงก่อน พี่กุลถ้าเธอโตเป็นสาวขึ้นกว่านี้อย่าไปเปิดพุงแบบนี้ให้ใครดูอีกนะ มันไม่ดี ไม่ดียังไงเหรอคะ ก็เธอเป็นผู้หญิง พี่กุลเฮ้ยแล้วฟื้นแล้วพี่กุลพี่กุลนี่ฉันเองประจักษ์ไงพี่แฝกพี่ต้องช่วยฉันนะ ขอเพียงได้แก้แค้นให้พยอมพี่ทำได้ทั้งนั้น ฉันคือเจ็บข้างในใครที่ทำ ดูจบตอนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe YouTube ช่อง 8